นับถอยหลังอีก 2 วัน ตั้งแต่วันนี้ 23 กันยายน 2566 มีแนวโน้มหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม 2 ลูกติดกัน ด่านแรกที่จะได้รับปริมาณฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ติดตามเส้นทางของพายุและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ก่อตัวด้านทิศตะวันออกของประเทศไทย ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนั้นจะเป็นแนวร่องมรสุม ปริมาณฝนจะเริ่มตกหนักตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป